เมื่อจิตสมาธิแล้วก็ทำให้เกิดปัญญาครับให้เกิดปัญญาก็ต้องพาว่าคิดในสมาธิแล้วก็ต้องให้จิตเดินตามอาการ3 ตั้งแต่ผมคนลดฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกน้ำม้ามหัวใจตับพังผืดใหญ่ใส่น้อยอ่านใหม่อ่านเก่าให้มันเดินอยู่นี่เพื่อใจคิดมาเดินทำยังไงครับคือดูคิดไปดูคือผมดูผมเจ้าของครับคือนึกดูผมเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงมันเข้าไปในหนังลุกไปกระแล้วก็มันออกมามันยาวไม่เรื่องอะไรฉะนั้นมันจึงยาวมันมีที่สิ้นสุดแล้วให้เข้าใจให้ซึ้งซับที่ถึงใจก็ออกมาเป็นอย่างนั้นแล้วก็คนก็เหมือนกันลึกเหมือนกันดูอันนี้ดูผมดูผมเสร็จแล้วอาการของผมดูเสร็จแล้วดูเล็บดูเล็บก็ทุกเล็บเนี่ยทั้งเล็บมือเล็บตีนอะไรก็ดูทุกเล็บดูครับคือดูมันเห็นชัดเจนในจิตใจของเราให้ซึมซับถึงจิตถึงใจดูอาการลักษณะของมันเป็นยังไงตอนดูตอนนี้มันจะเกิดภาพประกอบด้วยหรือเปล่าไม่มีภาพแต่ภาพไม่มีเข้าใจในใจไม่เกี่ยวกับภาพครับให้รู้โดยปัญญาว่าเป็นอย่างนั้นลักษณะเป็นอย่างนั้นให้โดยปัญญารู้โดยจิตอันลึกซึ้งรู้โดยปัญญาแล้วก็ดูอาการ30ดูจนทั้งหมดแต่ว่าที่งานทีละอย่างครับทีละดูทีละอย่างดูทีละอย่างไปครับเพื่อจะทำสมาธิของเราให้มีกำลังและสติก็มีกำลังจะด้วยดูเสร็จแล้วหมดอาการ32ไปแล้วแยกอีกแยกถอนผมทุกกองหนึ่งครับถอนเล็บไปกองหนึ่งฟันไปกองหนึ่งทำได้คือทำโดยจิตมันทำได้กองหมดทุกกองแล้วก็ให้ลึกถึงดูหมดทุกกองแล้วก็ให้ดูให้บริกรรมถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาในจิตให้ไม่รู้สึกว่าทุกขังนี่ทุกขังอนิจจังอนัตตาแล้วก็อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เห็นคุณภาพในจิตเหมือนกันนะดูจิตครั้งสุดท้ายในใจให้ดูอาการนี้จิตละทั้งสามหลักนะเพื่อใจหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตมันเป็นทุกขังมันเป็นยังไงดูครับดูอาการจิตอาการจิตเป็นอนิจจังมันเป็นยังไงเป็นอนัตตามันเป็นยังไงให้ดูให้เข้าใจชัดเจนด้วยปัญญาครับอย่างเช่นจะพิจารณาเป็นการสมุดผ่านนี้จะเป็นขั้นปัญญาด้วยหรือเปล่าในตัวการปัญญาทำปัญญาเกิดครับปฏิจจสมุปบาทก็ไม่ต้องพิจารณาอะไรมากมายในพิจารณาสังขารให้พิจารณาสังขารอวิชชามันเป็นตัวไม่รู้ถึงความเป็นจริงของสิ่งทั้งปวงและใครรู้ดังในตัวอวิชชาซะก่อนว่าอวิชชานี่คือของเราเป็นยังไงเวลามันเกิดอวิชชาไม่เกิดนั้นมันเป็นยังไงดูอาการของมันไม่พิจารณาที่อื่นดูที่ใจในร่างกายของเราเนี่ยตั้งแต่อวิชชาปัจจยสังขารปัจจยดูไปตามลำดับไปโดยที่จริงว่าเราพิจารณาตามแบบเป็นส่วนๆไปมันยาวไปที่จริงให้เห็นอวิชชาเนี่ยชัดเจนโดยสัญญามันดับไปตามลำดับไปมันดับเองมันเป็นเพราะไฟแวบเดียวกันไม่หมดแล้วทั้งอวิชชาทั้งหมดทั้งสองมันดับไปลำดับดับไปเรื่อยๆมันดับไปเองตอนนี้วิธีที่จะพิจารณาขันธ์5รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยพิจารณาอย่างไรครับก็เหมือนกันเวทนาสัญญา
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้ดูรูปซะก่อนดูรูปซะก่อนแล้วก็ไอ้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในการเป็นก็ผมอยากได้รายละเอียดตรงว่าดูรูปดูยังไงครับดูรูปก็ดูที่ว่างคือให้รู้จักรูปซะก่อนแล้วก็ดูรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดูไปตามเรื่องซะก่อนรูปมันเป็นยังไงเวทนาเป็นยังไงสัญญาเป็นยังไงสังขารเป็นยังไงวิญญาณมันเป็นยังไงดูให้ละดูหลักษณะมันอยู่ในจิตทั้งหมดคิดอะไรเยอะเลยละมันเป็นทั้งหานั่นจะเกิดคำถามคำตอบภายในจิตนะครับมันรู้เองมันรู้เองมันรู้ถึงความเป็นจริงมันรู้ถึงความเป็นจริงตอนที่พิจารณาเนี่ยครับผมมันพิจารณาอย่างนี้แหละครับสมมติว่าพิจารณาตอนที่ว่าสมมติว่าสมาธิมันเข้าลึกเข้าไปแล้วถอยออกมาหรือเปล่าครับไม่ถอยอยู่ในสมาธิพิจารณาอยู่ในสมาธิจิตหน้าที่เป็นกำลังให้พิจารณาได้ไม่ปัญญาเกิดจากตัวตอนพิจารณานี่เราไม่ต้องยึดพุทโธไม่ได้ไม่ต้องพิจารณาไม่ต้องยึดไม่ต้องยึดบริกรรมไม่ต้องยึดว่างหมดดูให้รู้ให้ลึกซึมซาบถึงจิตถึงใจเลยทีนี้ถ้าสมาธิลึกไปเนี่ยก็ต้องถอนออกมาไม่ถอนไม่ต้องถอนนะครับผมไม่ว่าประคองจิตให้อยู่ประคองจิตแต่สติกับสมาธิกับจิตกับสมาธิให้อยู่ด้วยกันไปครับในสมาธิมันเป็นกำลังให้พิจารณาได้ถึงความเป็นจริงถ้านอกจากสมาธิแล้วไปบัดเอาข้างนอกมันไม่ถูกมันไม่ถึงความเป็นจริงแต่เราคาดคะเนได้ก็ไม่ได้ความคือเรารู้มันหมายความว่ารู้ถึงจิตถึงใจด้วยอาการที่จิตใจพอดูอันหนึ่งแล้วมันก็เหมือนกันก็รู้ทั้งหมดมันเป็นทางในใจรวมว่าเมื่อเราดูรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเข้าใจในจิตของเราอันลึกซึ้งแล้วก็ให้รวมว่ามูลธาตุทั้งห้ามูลธาตุทั้งห้าคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของว่างเปล่าให้วางให้หมดเป็นของว่างเปล่าให้หมดไม่มีอะไรจนไม่มีอะไรแยกออกแล้วออกจากกันมันในเวลามันยุ่มันเป็นรูปนะเวลาแยกออกกันจนเวลาแยกจนหมดรูปแต่จนหมดรูปจิตของเราถึงที่ว่างนี่หมายความว่าไม่มีอะไรมันจะอยู่แม้เท่าเส้นขนที่เล็กที่สุดอยู่ในท้องว่างมันก็กากาอะไรมันอยู่ได้มันเหมือนกับกากาถ้าว่างถึงมันกากามันมีอะไรอยู่ได้ในกายแม้เส้นผมที่เล็กที่สุดอยู่ในกายก็ต้องอยู่ไม่ได้มันเปล่าว่างเปล่านั่นที่จะเป็นยังไงครับเรื่องนี้คำที่ว่ารูปดับนามก็ดับนี่ไอ้นามดับพร้อมกันนามก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือรูปนี่แหละจะดับเล่นดับพร้อมกันเวทนาสัญญาดับพร้อมกันไอ้นามดับตัวนี้มันมีความหมายคล้ายๆกับไอ้สังขารนะครับคือหมายความสังขารดับคือไม่ปรุงแต่งเหมือนกันนะครับหมดสังขารหมดสังขารเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็หมดความคิดหมดความคิดนึกการปรุงแต่งไม่มีหมดความรู้สึกปรุงแต่งไม่มีเมื่อวันหลังหมดสังขารเดียวหมดไปหมดแล้วทั้งอาการมันหมดไปแล้วอันนี้เรียกว่าน้ำดับคือไม่คิดน้ำดับไม่คิดนะครับว่าคือไม่คิดยุดคิดน้ำดับยุดคิดว่าหมดทั้งรูปทั้งนามยุดแล้วก็หมดทั้งรูปทั้งนามอย่างจะว่างครับทีนี้คำว่าหยุดคิดเนี่ยครับผมมันจะไปคล้ายๆมันจะเป็นว่าจิตมันจะไม่ได้ทำงานหรือเปล่าไม่ทำงานอะไรเลิกทำงานแล้วไม่มีอะไรงานไม่มีงานจะทำแล้วคือว่าหมดงานทำคุณเป็นหมดงานทำครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ที่เรานั่งอยู่คุยอยู่นี่ครับจิตมันก็คุยไปตามปกติแต่ว่าไอ้ความว่างมันยังมีอยู่นะครับความก็อยู่ในนั้นความอยู่ในนั้นยุดไม่หยุดแล้วก็ไม่มีตัวมีตนอะไรไม่มีการปรุงแต่งเราจะดูเห็นตัวเห็นตนไม่มีเพราะไม่ยึดถือตัวตนไม่ยึดถือรูปถือนามทั้งหมดไม่ยึดทั้งหมดเลยแต่ว่าการทำการพูดกันจานี่ยังเป็นไปตามธรรมชาติให้เป็นทั้งรู้ไปตามธรรมชาติครับผมถ้ารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติจิตเป็นธรรมชาติทั้งยึดไม่เกาะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเราไม่เกาะเลยครับผมนั่นจิตว่างเปล่าครับว่างตัวว่างเปล่าที่เรียกว่าเนี่ย
รูปดับนามก็ดับทีนี้มันก็เหลืออยู่ตัวว่างเยอะตัวว่างทีนี้เขาเรียกอะไรครับที่เป็นเขาเรียกเป็นอะไรครับผมเป็นธรรมะหรือเปล่าเรียกว่าตัวเป็นธรรมะที่สูงสุดตรงนั้นเป็นตัวธรรมะที่สูงสุดตัวหน้าที่แท้จริงอยู่ตรงนั้นใช่ไหมตัวนั้นแท้จริงอยู่ตรงนั้นคือเรียกว่าใช้ชื่อกระดานนี้มีชื่อแต่ว่าใช้ชื่อสมมติขึ้นมาชื่อหนึ่งครับนี่เป็นชื่อว่านามกายชื่อว่านามกายคือชื่อว่างนี่ว่างคือมันว่างเปล่าไม่มีอะไรเป็นชื่ออยู่ในความว่างแม้แต่นิดเดียวถึงแม้ว่าเราจะคุยเราจะคิดเราจะคิดจะสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างวิหารแล้วก็ทำไปตามธรรมชาติของมันทำหน้าที่แต่จิตไม่มีความเล่าร้อนไม่มียึดถืออะไรไม่ยึดถือทำแล้วก็แล้วไปครับผมเดี๋ยวยืนนั่นจบสถานตัวตัวแต่งครับถ้าปัญญาของเรามันถึงแล้วทำจากแต่ทำครับผมไอ้ตรงนี้จะเกิดความคล่องตัวใช่ไหมครับผมครบไม่มีการอึดอัดไม่มีอะไรแล้วไม่มีแล้วครับเพราะว่าบางทีคนนี้ปฏิบัติก็มักจะปล่อยนิ่งกันเฉยๆได้ครับเพราะอันนั้นไม่เป็นขั้นอะไรเลยไม่เอาครับนิ่งเฉยๆอันนั้นมันไม่เป็นธรรมชาติปรากฏว่าจะไม่เป็นมันไม่รู้ถึงอันนิ่งเฉยๆมันอันนี้ไม่เฉยก็ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้มันรู้ว่ามาถ้ามันครอบไปหมดแล้วรู้สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้แต่มันยึดอะไรทุกอย่างครับเพราะคนที่ยังปฏิบัติไม่ถึงแล้วมันจะไม่เข้าไม่รู้สภาวะตรงนี้ไม่รู้สภาวะคือว่าเป็นบาปไปดาวเอาไปคิดเอาไปใช้ชื่อเอาเองมันไม่ได้ครับแล้วเราแบบว่าที่นอกจากปัญญาครับปัญญาหนึ่งปัญญาเป็นสมาธิมันรู้ถึงความเป็นจริงแล้วพอรู้แล้วมันหมดความสงสัยครับไม่ต้องไปทำใครก็ได้มันรู้เองครับทั้งใครไอ้ทิศทางว่ายังไม่รู้พูดให้รู้ก็รู้ไม่ได้เราเพราะจิตนี้ครับผมทีนี้คนมาติดตรงนี้ครับผมพอปฏิบัติไปแล้วมันเกิดความสว่างขึ้นเฉยๆติดอยู่ตรงนี้ไม่รู้จะไปตรงไหนทำยังไงเพราะไอ้สว่างตัวนี้มันสว่างอยู่ระดับยังไงไอ้สว่างตัวนี้คือมันเรียกโอภาสมันแสงสว่างให้เราใช้ไม่ได้เลยครับใช้ไม่ได้ถ้าจะแก้ยังไงดูจิตให้มันรับไปจิตมันไปแสดงแล้วออกไปแสดงมันมีทุกสิ่งที่จิตออกแสดงนะครับถ้าไม่รู้ถึงจิตถ้ารู้ไม่ถึงว่าไปหลงอัตตาอยู่สิ่งเหล่านั้นหลงกับรู้เพียงจิตแล้วโสตปัจจงไปหลงจิตออกไปแสดงนั้นหรือเป็นดูเทวดาที่มีเรื่องอะไรโน้ตเป็นอะไรชั้นมันเห็นไอ้ตัวโอภาสเนี่ยมันเห็นแล้วก็เราไม่เคยรู้มันรู้เราไม่เคยเห็นเลยแม้ไปหลงเอาเลยหลงกับรูปอย่างนั้นนะครับคิดสักตอนนี้ที่เห็นแสงเห็นอะไรต่างๆถ้าเราจะไม่เห็นแล้วกลับมาดูจิตดูยังไงครับพี่มาดูจิตดูจิตไอ้สิ่งเหล่านั้นคือข้าวที่มีต้องเรามาฝึกครับที่เรามันนี้จะต้องมีอยู่ที่จิตที่เป็นหมดจิตเราไปปรุงแต่งมันเป็นอย่างนี้ครับเราไปปรุงแต่งนี้ก่อนเราก็มาเอาเขาเรียกว่าอะไรเอาจิตมากำหนดดูจิตเลยครับจิตดูจิตนะครับนั่นคือดูจิตไม่ต้องไปละหมาดไปขาดอะไรดูความเป็นจริงอะไรมันขาดเองอะไรที่สิ่งอย่างขาดเลยมันจะมีถึงมันครับมันรู้ถึงความเป็นจริงแล้วก็มันหมดความสงสัยก็ต้องรู้ถึงความเป็นจริงรู้โดยปัญญาอริยมรรคแยกที่ถอนก็ไม่มีอะไรมากมายเขาพูดถึงตอนปฏิบัตินะครับผมเราต้องปล่อยจิตสบายๆใช่ไหมครับไม่ไปบังคับไม่แต่อะไรมันไม่บังคับหรอกแต่ว่าเบื้องต้นเราต้องบริกรรมจิตของเราไม่เป็นสมาธิเราบริกรรมได้ยังไงบริกรรมไม่เอาเราหมายพุทโธทันทีแค่พุทโธในฝังอยู่ในจิตในหัวใจเราไปเขียนเล่นนั้นก็ได้ก็พุทโธก็ให้จิตเป็นผู้บริกรรมทีให้จิตเป็นผู้ว่าไม่ต้องว่ากับปากสติของเราผู้ว่าพุทโธอยู่ตรงไหนสร้างสติตรงนั้นแล้วก็ผู้บริกรรมเรื่อยไปครับแต่ตอนนี้ไปเข้ากับเรื่องที่หลวงปู่อธิบายไว้ครับการที่เห็นแสงเห็นโอภาสเนี่ยก็ตอนนี้มันเป็นจังนี่ครับในหลักสมาธิมีอยู่ด้วยว่าหลักที่ว่าจิตส่งออกนอกไปสมุทัยใช่ไหมครับมันก็เป็นอยู่นั่นคิดไปยึดอยู่ไปเที่ยวอยู่นั่น
แล้วจึงพาไปเห็นไม่ว่าอะไรก็ไม่มีที่สิ้นสุดว่าพาอยากเห็นอะไรเห็นอยากรู้อะไรไม่รู้มันรู้เองหรือว่าสิ่งที่แปลกๆไม่กันรู้แปลกไอ้คือรู้ที่เราไม่เคยรู้เห็นแล้วเคยอยากเห็นอะไรมันเห็นอันนั้นอยากรู้อะไรมันรู้อันนั้นมันพูดขึ้นมาให้รู้นะกลายสิ่งพูดอันนั้นตัวกิเลสทั้งหมดเลยครับผมไม่ใช่ตัวจริงเมื่อเราเห็นตัวเราแล้วก็อาชีพของเราก็ไปยึดไอ้สิ่งตัวเราหน้าอาชีพที่เห็นนั้นเข้าใจเป็นตัวจริงเข้าใจว่าอย่างนั้นเองถ้าอยากเป็นตัวจริงตัวจริงไม่ใช่ตัวจริงคือตัวกิเลสถ้าเป็นเรื่องอะไรนะวิปัสสนาคือกิเลสวิปัสสนาคือไม่ใช่วิปัสสนาคือวิปัสสนาทุกข์กิเลสมีตัวกิเลสนะมีใจคนผิดทั้งหมดเลยของภายนอกเมื่อถ้าเราจะตัดมันจะนำอย่างก็ต้นตอมันอยู่นี่ไม่ได้จิตตั้งจิตไม่จิตว่านาขาดเองมีแต่แค่ไม่ต้องสติจิตเราตั้งจิตเป็นจิตเพ่งจิตถึงจิตแล้วก็ตั้งสติเห็นจิตแล้วนั้นขาดเองก็หมดเรื่องกันไปเราขาดแล้วก็หมดหมายความว่าที่เราดูว่าไปเห็นตามมันนั้นหมายความว่าเราไม่รู้เท่ามันแล้วก็มันหลอกลวงไปแล้วใครจะความเป็นจริงก็ไปตามมันแล้วจะไม่รับจำจะสอนสอนอย่างไรก็เอาถือตามมันทั้งหมดสุดท้ายจะเป็นบ้าครับถ้าวางไม่ได้เป็นบ้าครับแต่ตอนนี้มีปัญหาบางคนที่นั่งแล้วมีตัวหมุนบ้างมีตัวโครงบ้างมีตัวลอยบ้างอันนี้จะแก้ยังไงอยู่ในปิติทั้งหมดเลยอยู่ในปิติทั้งหมดวิสกาปิติคาราปิติมีหลายอย่างคาราปิติพระนาปิติโอเคนคาปิติอะไรนะมีจิตลอยไปนั้นนี่คือยังเอาไม่ได้นี่ถ้าจะแก้ครับผมไม่ให้เกิดก็ดูในจิตก็กลับมาดูจิตนั่งดูในจิตทั้งจิตนี่อันนั้นก็ขาดไปน้อยกว่าจิตของเราอยู่เนื้อปิติแล้วนั้นอีกทำอยู่เนื้อปิตินั้นอีกสิ่งนี้อยู่เนื้อทั้งหมดเลยนี่มันขาดไปเองไม่มีอะไรแต่การสิ่งเหล่านี้มันยากมากเพราะว่าไอ้สมาธิมันมีตัวมีตนอะไรแล้วก็ถ้าเมื่อเราใจรู้จิตจริงๆมันก็ต้องนั่นละเมื่อวานในเรียนมันซื้อนี่ครับผมเรียนถามท่านอาจารย์เทศบอกว่าให้นั่งให้จิตสมาธิเฉยแล้วปัญญามันจะเกิดขึ้นเองปัญญาก็เกิดจากสมาธิแล้วครับไม่ต้องเอาอะไรมาพิจารณาว่าไงถ้าพิจารณามันจะเป็นการอะไรเอาปัญญามาใช้จะพิจารณาจิตนะครับพิจารณาจิตจะรู้จิตให้รู้จิตปัญญาสูงสุดคือจิตรู้จิตครับถ้าเรารู้จิตชัดเจนแล้วหมดปัญญาไม่ต้องรู้อะไรอีกอะไรก็อยู่ในจิตของเราทั้งหมดให้รู้จิตเองจิตไม่ใช่ของต่างๆมันเป็นอะไรมาครับสำหรับการสมุทัยได้ทั้งหมดในศาสตร์แล้วเคยไปพูดไปแล้วอยู่ในหนังสือก็มีครับมีเราคิดส่งออกนอกเป็นตัวสมุทัยนอกเป็นตัวสมุทัยผลของสมุทัยเป็นตัวทุกข์ผลเกี่ยวกับสมมติเป็นทุกข์ผลเห็นจิตแจ้งเป็นนิโรธจิตเห็นจิตเป็นตัวมรรคจิตเห็นจิตเป็นตัวมรรคผลของมรรคเป็นตัวนิโรธผลของมรรคเป็นผลเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งตัวนั้นเป็นตัวนิโรธเป็นเห็นผลของจิตที่เห็นจิตเห็นอย่างนี้เป็นตัวมรรคการเห็นเป็นตัวมรรคมีเป็นตัวมรรคครับแล้วก็ดับมรรคอันนี้แหละเป็นผลครับเป็นนิโรธเป็นตัวนิโรธคือดับทุกข์ครับไม่มีทุกข์ครับนี่เหตุผลนี้นะเหตุของนิโรธก็คือตัวอริยมรรคครับเหตุของทุกข์ก็คือสมุทัยสมุทัยคือผลมันนิโรธเป็นผลผลของสมุทัยเป็นตัวทุกข์และผลของมรรคคือตัวนิโรธครับ
และคำว่าจิตดูจิตหมายความว่าเอาสติดูจิตว่าจิตอะไรรู้จิตก็คือรู้แล้วก็เราตั้งสติให้อยู่ในนั้นให้อยู่กับรู้สติระลึกอยู่เนี่ยคือจิตกับสติเองตั้งจิตเป็นจิตเพื่อนเป็นอันเดียวตั้งจิตเป็นจิตกับรู้เป็นของสิ่งเดียวกันไม่มีแตกต่างกันเลยการแตกต่างทั้งหลายเกิดขึ้นจากเราคิดผิดนั้นย่อมนำเราไปสู่การก่อสร้างกรรมทั้งหลายทั้งปวงทุกชนิดไม่มีหยุดเนื่องจากเราเข้าใจผิดมันคือไปสร้างกรรมไม่มีที่สิ้นสุดถ้าคิดเองจิตแล้วอะไรมันขาดมันตัดขาดไปหมดแล้วกิเลสปัญหาเราหมดแล้วครับแล้วเวลานั้นมันหมดผู้ที่เสร็จตัดกิเลสตัณหาอุปาทานหมดคือพระอรหันต์เนี่ยนะครับผมก็พระอรหันต์แล้วจิตตัวนั้นยังอยู่ใช่ไหมครับผมก็อยู่สิยังไม่มีปรุงแต่งอะไรฉะนั้นไม่มีปรุงแต่งครับแม้แต่ละสังขารและจิตนั่นเลยนั่นเลยสัจธรรมคือจิตของเราสัจธรรมของเรานั้นไม่ได้หายไปจากเราแม้ในขณะที่เรากำลังหลงผิดอยู่ในอวิชชาและไม่ได้รับกลับมาในขณะที่เรามีการตรัสรู้ทั้งเดียวเนี่ยอวิชชาคือตัวนี้รู้ขึ้นกับตัวนี้รู้อันเดียวมันเป็นธรรมชาติแห่งภูสะชะตาจิตเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเป็นธรรมชาติแห่งภูสะชะตาคือมันมีอยู่อย่างนั้นมันเป็นอยู่อย่างนั้นอาจจะของเรามันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการเปลี่ยนแปลงบนเสร็จภูสะชะตายังเป็นบางเขาไทยกันไม่มีทั้งจิตไม่มีทั้งอวิชชาคิดไม่ได้คิดตัวคิดอยู่ตัวคิดเองตัวยึดกับมดคิดใช่ไหมครับผมตัวคิดมันอย่างนี้มันไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนครับผมอวิชชามันก็อยู่ในนั้นมันก็ถ้าจิตมันเป็นจิตมันหลงผิดไปตามอวิชชามันก็อยู่ในนั้นอยู่ลึกกว่านั้นครับผมมันยังอยู่อย่างนั้นเองอยู่อย่างนั้นเองมันไม่เปลี่ยนแปลงเพราะอวิชชาครอบงำอวิชชาจะจุ่มใจจิตก็จุ่มยังไปอยู่ได้ที่ทั้งหลอกไม่กล้าไม่เกิดขึ้นเลยไอ้สัจจะผิดนะแล้วเราจึงมีปัญญาเกิดขึ้นนะปัญญาเกิดขึ้นจึงเรามีความเกิดขึ้นตัวนี้จะรู้จัดรู้จนมีเป็นผู้จัดรู้เอาชามสมุทัยผมเคยเห็นเรื่องหนึ่งเรียกว่าจิตครับผมเรียกว่าจิตแท้แล้วก็จิตรับคือรับอารมณ์ต่างๆเข้ามาอันนี้คือจิตรู้แต่พอรู้มากๆก็กลายเป็นจิตละครับผมเริ่มละไอ้กิเลสตัณหาออกอันนี้ก็เป็นจิตหลุดครับนี่คือละเนี่ยนะเราละยังไงอันนี้ตัวเปรียบสำคัญที่สุดเลยครับละไม่ใช่ทานมันก็ไม่ดับครับสุดท้ายไม่ได้ต้องละเป็นประเด็นดับต้องละทุกทางดับเราด้วยการพิจารณาตามเป็นที่ปัญญาเรารู้ได้ยังไงเอานั่นมาแก้เอานั่นมาแก้ไม่ได้ทานไม่ดับให้ครับผมจิตยังสงบนับอยู่จิตยังสงบเราที่นาเรียที่ว่าต้องดูจิตข้างในเท่านั้นเองดูจิตเองเป็นที่ยกจิตให้ดับหมดแล้วถ้าตั้งจิตนี้จิตอะไรไม่ขาดนี่แบบวิธีแบบถูกต้องแต่ที่ดับด้วยปัญญาอันทั้งหมดมันดับไม่สนิทเพราะว่าจะแค่จิตเป็นสิ่งก่อกำเนิดกรรมทั้งหลายโดยวิญญาณเมื่อมีวิญญาณแล้วก็เริ่มวิธีแห่งความคิดนึกวิธีแห่งการหาเหตุผลเพราะว่าที่แท้จิตก็จะรู้เป็นวิญญาณประเภทต่างๆเมื่อวิญญาณรับรู้อารมณ์ทั้งหกเกิดขึ้นก็จะเสนียดรู้ในวัตถุแห่งอารมณ์ทั้งหกนั้นจากสารทั้งหกดังนั้นจิตของชาติ18จึงเนื่องมาจากแรงไข้ฝุ่นของภาวะที่เริ่มจิตไม่ว่าบุคคลนั้นจะปฏิบัติจิตในทางชั่วหรือปฏิบัติจิตในทางดีก็แล้วแต่ว่าเพราะว่าจิตแท้จิตจะอยู่ในอารมณ์ชิ้นใดอยู่ในอารมณ์ดีหรืออยู่ในอารมณ์ชั่วอารมณ์ชั่วเป็นลักษณะของสามัญชนอารมณ์ดีเป็นลักษณะของพุทธะเพราะว่าความรู้สึกที่เป็นของคู่ประเภทตรงกันข้ามฝังจิตอยู่ในนิสัยแห่งภาวะที่แท้จิตนั่นเองของคู่คืออะไร
ดีชั่วสูงต่ำอะไรดาบดำขาวอะไรมีเป็นคู่ทั้งนั้นเป็นคู่กันเป็นเนื้อเดียวกันหมดเขาแยกคู่นี้ได้แล้วก็นั่นตัวนั้นตัวว่างไม่ซ้ายไม่ขวาไม่ซ้ายไม่ขวาไม่มีทั้งบุญทั้งบาปอยู่เหนือบุญเหนือบาปเหนือบุญเหนือบาปเหนือสมุติเหนือบัญญัติเหนืออนิจจังทุกขังอนัตตาอีกเหนือเหตุเหนือผลสมุติบัญญัติทุกขังอนิจจังอนัตตาเหตุผลอะไรนี้มันอยู่ในโลกทั้งหมดอาสิ่งนี้มันอยู่ในเหตุในผลทั้งหมดเรียกว่าโลกุตระมันอยู่ในโลกอยู่เนื้อกามโลกอยู่ในโลกทั้งสามกามภพรูปภพอรูปภพมันอยู่ทั้งหมดอารูว่าเนี่ยเนื้อเหตุเนื้อผลทั้งหมดเนื้อเหตุเนื้อผลทั้งหมดทั้งเหตุเนื้อผลมันอยู่ในปีตามโลกทั้งหมดครับเด็กคือธรรมะแค่นี้ก็จะปฏิบัติจะเป็น10 ปีก็ยังมันก็จะได้ผลทางนี้แล้วเป็นไงครับครับผมบางทีก็ช้าบางทีก็เร็วครับถ้าผู้ที่อบรมมาแล้วก็พูดอย่างนี้ก็ได้ความถ้าพูดที่ไม่เคยอบรมพูดอย่างนี้เหมือนกันกับเป่าหูใส่หูควายครับผมนี่มันจะเนี่ยอะไรมันจึงกล่าวไปถึงจิตถึงใจตอนที่หลวงปู่เลิกเดินทุดงนั่นหลวงปู่คงพบทางแล้วก็ถึงกลับเข้ามาในเมืองก็พบแล้วก็ไม่ใช่ไม่พบแล้วก็ไม่ใช่แต่ว่าก็เลยทำมาพูดตรงนี้กันเนื่องจากมาปฏิบัติจากเรามาปฏิบัติอะไรจึงใจอะไรมาพูดอย่างนี้ก็คือที่เพราะว่าถ้าผู้ปฏิบัตินี่ยังไม่เห็นทางอะไรครับพอเข้าเมืองมักจะหลุดเก่งมีอยู่สองอย่างเราแยกรูปถอดด้วยวิชามัดจิตเหตุก็ต้องละผลต้องละใช้นี่ก็หมดคนเหตุเลยเหตุต้องละผลต้องละใช้นั้นไม่ต้องอยู่ในเหตุในผลนั้นนี่ในเหตุในผลผู้ที่เกิดอย่างนี้มันหมดเกิดหมดแก่หมดเกิดหมดตายและสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตในจักรวาลมีนับในส่วนรวมแล้วมีรูปกับนามสองอย่างเท่านั้นนามเองคือความว่างของจักรวาลเข้าคู่กันเป็นเหตุเกิดตัววิชาเกิดเหตุก่อที่ใดมีรูปที่นั้นต้องมีนามที่ใดมีนามที่นั้นต้องมีรูปรูปนามรวมกันเป็นเหตุเกิดตัววิชาตัวเหตุเกิดเหตุก่อตัววิชาเป็นผู้ก่อเป็นเหตุก่อเพราะมีรูปกับนามรวมกันมันจะออกจากกันไม่ได้คือวันนั้นนั่งอยู่ที่ก็บอกขึ้นมาเองว่าเมื่อมีรูปก็ดับนามก็ดับต้องดับทั้งรูปทั้งนามดับทั้งรูปนามแต่รวมสัจจะยังมีอยู่ครับคือไม่มีอะไรเราจึงบอกว่าเมื่อรูปดับนามก็ดับแค่ตัวเหลืออยู่นั่นเป็นอะไรนะนั่นเป็นสัจจะสัจจะตัวจริงมันอยู่ลึกกว่านี้